คุณสองคนไม่ได้พูดคุยกันนานแล้วต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างอยู่แล้วเวลานี้เขาคิดอย่างไรกับคุณคนคนนี้เราดูคลิปเรนดอมเป็นดวงโดยรวมคุณสองคนต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างอยู่แล้วในใจของเขาคิดอย่างไรกับคุณเป็นคลิปเรนดอมเป็นดวงโดยรวมเขาคิดอย่างไรกับคุณคนคนนี้เราดูพลังงานไพ่เป็นคลิปเรนดอม5 ใบเขาคิดอย่างไรกับคุณคนที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันต่างคนต่างมีทิฐิต่างคนต่างนิ่ง5 ใบนะเขาคิดมากคนคนนี้เขาคิดเยอะเขาเครียดมากมายคนคนนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกลุ่มนายออฟสอบใต้สำรับเขาเครียดมากคนคนนี้เวลานี้ชาวธาตุลมแต่เวลานี้เขาส่องคุณนะคนคนนี้ชาวธาตุดินประสบกันก่อนเอทออฟเพนทาเคิลคนคนนี้อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาสามารถสลับกันได้เขาส่องคุณนะคนคนนี้เวลานี้ชาวธาตุดินคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูงมากคุณเป็นคนที่มั่นใจตัวเองชาวธาตุลมเมถุนตุลกลุ่ม Queen of Swords คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจมากๆ The Lover เขายังรักคุณนะคนคนนี้ของคุณคนที่ไม่ได้พูดคนที่ไม่ได้คุยกันใจเขายังรักคุณนะเขายังรักคุณอยู่เสมอคนคนนี้ The Lover เขายังรักคุณนะ1 ไม้เท้าแม่นสิงห์ธนูธาตุไฟ8 of Wands เขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณนะคนคนนี้คนที่ไม่ได้พูดคนที่ไม่ได้คุยกันคนที่มีแต่ความนิ่งเงียบภายในใจของเขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคนคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแต่บางครั้งคนคนนี้มีความคิดลังเลมากมาย2 จิต 2 ใจ Two of Swords ชาวธาตุลมเมถุนตุลกลุ่มเขามีความลังเลนะคนคนนี้เวลานี้ชาวธาตุลมเรามาขยายไพ่กันนะเขาคิดมากคนคนนี้เขาคิดเยอะเขากังวลเขาเครียดมากมายเกี่ยวกับเรื่องของคุณคนคนนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกลุ่มคนที่ไม่ได้พูดคนที่ไม่ได้คุยกันเวลานี้เขาเครียดมากๆคนคนนี้เขาอยากมาพูดคุยกับคุณนะเขาอยากจะมาเจรจากับคุณเขาอยากจะตกลงบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะคนคนนี้คนที่ไม่ได้พูดคนที่ไม่ได้คุยกันเขาอยากจะมาพูดคุยกับคุณนะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกเป็น Three of Cups เขาอยากเจรจาเขาอยากพูดคุยกับคุณมากๆคนคนนี้คนที่มีแต่ความนิ่งคนที่มีแต่ความเงียบเวลานี้เขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะขอโทษคุณเขาจะพูดคุยกับคุณคนคนนี้